คือทุกคนทำงานกันหนักมากรวมถึงคนเขียนบทเป็นผู้กำกับคือทุกๆซีนที่ออกมามันมีความหมายหมดเลยเพลงที่วงยังวูฟร้อง Hold Your Hand เขาอยากให้เราร้อง Hold Your Hand แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าจะร้องเพลงนั้นได้เหมาะอย่างที่เขาทำออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเพลงดอนมันเป็นเพลงหนึ่งที่มันมีความหมายกับตัวละครของทั้งธันวาแล้วก็ตรินเพราะว่าภายนอกเขาจะเห็นว่าเป็นคนสุขนิยมเป็นคนแบบดูแบบบ้าๆบอๆเป็นหมาไม่อาบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นสไตล์นั้นสิงโตอะไรก็ว่าไปอยากปลอบนุชค่ะแบบว่ารักเกย์มันก็เจ็บแบบนี้แหละค่ะต่อให้เราทำดีแค่ไหนถ้าเราเป็นคนที่ไม่ใช่ก็กลับมารักษาใจตัวเองดีกว่ามึงยิงทำเฮียอะไรฮะใครสั่งมึงไอ้เฮียเขาไม่ได้เฮียอะไรมึงคิดว่ากูโง่เหรอยิงกันจัดๆอ่ะมึงใช่ไหมใครสั่งมึงมาเมื่อกี้มึงเดินมาไปบอกมาตอบมาตอบกูบอกให้ตอบไงตอบต้องรอจนถึงพรุ่งนี้ได้เหรอถึงจะได้เจอวิกเตอร์ Over the road, streets just far through shadows and storm, where the whispers of change.ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอทุกคนแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกครั้งที่ทุกคนแบบให้ความรักกับเราขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คือในการมารวมคนนี้จะมีทุกอย่างมีทั้งขอให้พี่ทำปีเสียบ้างขอให้วันนี้ขออะไรนะครับขอเลขเด็ดยังไม่เข็ดอีกเหรอครับเราจะเป็นสปอตไลท์เพลง
8 EP สุดท้ายแล้ว เชื่อว่าทุกคนตื่นเต้นเหมือนกัน ถ้าเลือกเก็บหนึ่งความทรงจำในการถ่ายชายตลอด 8 EP จะเลือกช่วงไหนเพราะอะไร ของโปอ่ะโปชอบช่วงเวลาที่ปารีสเอาจริงตอนแรกโปไม่ได้รู้สึกว่าเมืองปารีสเป็นเมืองที่โรแมนติกโปคิดว่าแค่เป็นเมืองที่สวยงาม แล้วพอได้ถ่ายชายแล้วพอได้ดูแบบวิดีโอที่ถ่ายชายมาเฮ้ยมันเป็นเมืองที่โรแมนติกแล้วก็สวยงามไปพร้อมๆกัน แล้วเราได้เก็บความทรงจำไว้ในนั้นน่ะกับชายเดอะซีรีส์อ่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจำมันได้แล้วเราดูกี่ครั้งก็นึกถึง โหมันเลือกยากมากๆเลยอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าไอ้ซีนที่เราอยู่ที่บ้านธันวาเนี่ยเพราะว่าตอนอยู่บ้านธันวาเราเห็นตัวละครเยอะมากไปแหล่งของความสุขเราก็จะเห็นความสุขท่วมท้นรวมไปถึงความดาร์กท่วมท้นที่บ้านของธันวา คงหนีไม่พ้นซีนห้องสมุดนะครับมันเป็นโมเมนต์ที่ผมได้ทดลองการแสดงรูปแบบใหม่ๆของผม คล้ายๆกันครับ แต่ของผมจะเข้าไปอีกห้องหนึ่งที่ลึกกว่าชั้นหนังสือครับ ของผมน่าจะเป็นซีนที่วิกเตอร์ไปประท้วงครับเขาได้ทำในความฝันของเขาแล้วผมรู้สึกว่าพอผมได้เห็นเด็กคนนั้นทำความฝันเขาผมรู้สึกว่าผมก็ทำความฝันของผมเหมือนกัน ผมอยากเก็บซีนที่ว่าปลาไข่ รู้สึกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่เหนื่อยมาก เพราะว่าเราถ่ายกันแบบ 4-5 ชั่วโมง แต่ภาพออกมาแล้วมันดีมากๆครับการปลาไข่มันเป็นสัญลักษณ์ในการต่อต้านอำนาจของทหารมันเป็นการเปรียบเปรยกันถึงการแบบต่อต้านรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยครับผมนี่รักซีนประท้วงเลยครับคือในซีนนั้นมันมีคนเยอะมากต้องแอคชั่นพร้อมกันนะครับผมคือมันเป็นความชุลมุนที่แบบเฮ้ยพวกเราแม่งเจ๋งทำได้ไงวะเขาเป็นตัวละครที่มีความสุขก็อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขแบบเขา หนูอยากให้จำว่านุชเขาเป็นคนที่ทุ่มเท รักใครก็รักจริง กล้าที่จะรักเหมือนกัน คือจริงๆผมรู้สึกใจหายมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าซีรีส์แบบนี้ทุกคนก็เห็นความยากลำบากของการทำแต่ว่าก็มีความสุขในวันนี้ทุกคนก็มีความสุขแต่ระหว่างทางเนาะนั่งดูรูปกับพี่หนิงเรายังคุยกันเลยว่าผ่านมาได้ไงวะมันเป็นความทรมานที่มีความสุขอะคือผมอยากจะอธิบายอีกนิดนึงว่าแบบในยุคนั้นนะเรานึกภาพการที่ของตัวเองจะรู้ว่าตัวเองเป็นเกย์หรือชอบผู้ชายอะมันยากขนาดไหนมันวิเคราะห์อาการนี้ไม่ได้เลยคิดว่าตัวเองป่วย แต่การที่จะรู้ว่าเราจะมีคนที่ชอบแบบเดียวกับเราอยู่ตรงไหนบนโลกใบนี้อะมันยิ่งยากใหญ่พอเขามีโอกาสได้เจอกันไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตามอ่ะมันถึงแบบต้องกระโจนลงไปหรือว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นงั้นเนี่ยสิ่งที่ตัวละครทุกตัวทำอ่ะเราไม่ได้พูดกันเรื่องศีลธรรมอย่างเดียวเนาะเราพูดถึงเรื่องความรู้สึกของมนุษย์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมีอีกไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันถึงบทสรุปของมันแล้วเราไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าแต่อยากให้รู้ว่านั่นคือมนุษย์จริงๆก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเต็มที่รู้สึกกับมันไปเยอะแล้วก็ฝากซีรีส์เกย์เรื่องนี้ไว้ในดวงใจด้วยมันมีความสุ่มเสี่ยงเยอะแหละมีความเปราะบางเยอะในการจะเล่าแต่ว่าเราอยากจะสะท้อนปัญหาบางอย่างที่มันยังเชื่อมโยงกันอยู่ผ่านแบบรูปแบบการเล่าที่มันยังสนุกได้อยู่ในแง่ความสัมพันธ์ก็ท้าทายเหมือนกันในยุคนั้นกับยุคนี้มันก็แตกต่างเนาะไอ้ความเป็นเกย์ในยุคนั้นเนี่ยมันยากยังไงผมเชื่อว่าประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งที่เหลือเนี่ยใน EP 8 จะทำให้ทุกคนเข้าใจอย่างสุดหัวใจเลยว่าความรักที่ดีมันเป็นยังไงว้าวโอเคขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงและทีมงาน Shine the Series ขอบคุณมากค่ะขอเรียนเชิญเลยนะคะเดี๋ยวทุกคนจะไปนั่งดูพร้อมๆกับแฟนๆเลยค่ะ Finale EP 8 Shine the Series แล้วนะคะผู้พันคุณกำลังทำให้พรรคผลโจทัศน์เสียหายพูดแบบนี้พวกเราจะแยกไปกันหมดขอแยกครับเอาตัวไปมือที่จับกันไว้ให้เรามีหวังเพื่อรักแท้ไม่ว่าต้องแพ้สักกี่ครั้งจะมีดาวสักดวงไกลๆเป็นแสงไฟส่องนำทางคืนที่มืดที่สุดรู้อยู่แล้วว่าจะเล่นงานเราครับโอ้ยคิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ครับโอ้โหต้องปล่อยเต้ไปตายเลย
การกล้าที่จะเสี่ยงก็พาเราไปพบความสุขที่คาดไม่ถึง ชีวิตก็เป็นแบบนี้เซลาวี เราอยู่กันมาหลายอาทิตย์มาก ก็โปรเป็นตัวแทนขอบคุณทุกคน เราได้มาเอนจอยไปด้วยกันร้องไห้ไปด้วยกัน แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันขอบคุณครับ